พี่เชื่อไหมว่าทั้งชีวิตผมแบบผมเป็นคนขี้อายมากเลยนะแล้วก็ไม่เคยคิด ขี้อายอย่างเดียวหรือเปล่า ขี้อายอย่างเดียวไม่มี ขี้อย่างอื่นนะ น่ากลัวจังเลยแม่อยู่พี่ แม่ไม่น่ามา เรื่องผู้หญิงตอบได้ใช่ไหม ได้ ตอบไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ ตอบได้ พี่จะพูดคำนี้ทุกครั้งเวลาพี่จะถามใครพี่จะถามไม่ได้พูดไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ แต่ไม่เคยเห็นตัดทิ้งสักกันเลยผมดูว่าบอกตัดทิ้งไม่เคยเห็นใครตัดทิ้งเลย ทำไมไม่เป็นแฟนกับใบเฟิร์นพี่เดินออกมาจากร้านหมอพี่ก็เอายาทิ้งเลย แล้วพี่ก็ให้คนขับรถกลับบ้าน แล้วพี่ขับรถไปหาเด็ก เดี๋ยวผมถามเดี๋ยวผมไม่คิดว่าพี่จะพูดอย่างนี้ จริงเหรอพี่เป็นคนชัดเจน โอเคนายมีรถเป็นแพชชั่นดีกว่ามีผู้หญิงเป็นแพชชั่นนะแม่ต้องเลือกนะแล้วนี่ในชีวิตผมไม่เคยทำให้แม่ปวดหัวเรื่องผู้หญิงเลยนะ จริงอ่ะ จริงใครวะเอ้ยขิง ค่ะพี่ ขิงเห็นในนี่ยังในไอจีอ่ะ อันไหน เนี่ยเป็นเงาผู้ชา เฮ้ ย ยหนูก็ดูอยู่นี่ เนี่ยใครอ่ะ เห็นเนี่ยคนลงหลายคนเลยเนี่ยพี่พีเคก็ลงหนูก็เดาอยู่ว่าใครอยู่วะ มันคืออะไร Thailand First Blue in 10,000 ใช่ นั่นคือแบบ มีเขา ก็คือแบบเป็นคนเดียวกันเนี่ยเหรอ ใช่เนี่ยพี่ดูของคริสหอวัง ผมแอคเหรอ จำได้ปะ คุ้นๆ ดูจากท่าทาง ไม่แต่เนี่ยเต้นอย่างเงี้ย แต่ดูดีนะ ดูมีเอกลักษณ์ดีนะ แล้วก็แบบ ดูมีพลังอะ ทำไร ครับ ค่ะพ่อ ดูอะไร เนี่ยพ่อเนี่ยเขากำลังเห็นคนเขาโพสต์เต็มไอจีเลย เมื่อกี้เพิ่งเห็นในไอจีออฟฟิเชียลกับออฟฟิเชียลออมอ่ะ ใช่ กำลังทายกันอยู่ใคร ดู อยากให้หนูว่าใคร ดูท่า หืม ดูท่า เหมือนเอลวิส ไปอยู่กับเฟนนี่ หนัก ไปอยู่กับเฟนนี่มาที่นี่ พี่ ทำไมอ่ะ เอลวิสเลย นั่นหนูว่าไม่ใช่ พี่หนุ่มเปล่า ไม่เดี๋ยว พี่ไปถ่ายมาปะเนี่ย ไม่ได้บอกเลยพูดดิ ฮะ เดี๋ยวพูดให้คนก็ทายผมก็ให้คนก็ทายเดี๋ยวไปบอกคุณพี่เดี๋ยวคนรู้ ไอ้ที่ผม ลุงพี่จะทำมาเล่นดิเหรอ เรื่องตัวเนี่ยลงหัวมาเลยเนี่ยเอาแบบนี้เอาแบบ แต่มันดูมีหลายมิติ หลากอารมณ์มันคาด โอ้ เดาย ยา จะ ก วิ มาก เคราะห์กันไปกันวิเคราะห์ทำไมขนาดนั้น ดูลีลาการเต้นเนี่ยคนในวงการบันเทิง ไม่ใช่ โดนอย่างนี้ แหงอยู่แล้ว เหมือนพญาหงส์ทายไปก็ถูกเดี๋ยวก็ไม่ให้บอกให้ออกอีก เอาคอยถ่าย ทายแบบถูกไปนะ ถูกเลย น้อย น้อยภูงาม วงพลู มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ ใช่ไหม เนี่ยท่าเนี้ยยิ่งนั่นเลยนะ อันนี้ท่าเนี้ย ท่านี้เลยนะ นี่บอกบูริน ใช่ ไหนบุรินทร์ บูริน เลอะเทอะเลยมันบุรินทร์จมูกนี้ก็แบบ นั่นแหละ พี่น้อยเนาะ เอางี้เดี๋ยวไปรอติดตามเองแล้วกันว่า Thailand First Blue in 10,000 เนี่ยคือใครเดี๋ยวรู้แน่นอน เดี๋ยววันนี้เขามีการเฉลยละเพราะตอนนี้คนกำลังถ่ายกันเยอะล่าสุดเห็นไม่ถ่ายกับใครนะ PK PKA ที่เมียชื่อโยเกิร์ตนะ ใช่ แล้วก็ใครอีกนะ พี่คิดค่ะ คริสหอวัง ครับ เดี๋ยวเราดู แต่เอาเป็นว่าพี่รู้ หนุ่มโหนกระแส อ๋อ ท่าเนี้ยเนี่ยท่านี้คือท่าโหนกระแสท่าโหนไม่แต่ว่าเราพูดได้ขนาดเนี้ยให้เขาส่งบูมาด้วยนะ เจ้าพอมาใช่ไหมคะพ่อ ไปโอเคนะครับมาพูดคุยในวันกันชัยนะครับ EP นี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากจะนำเสนอนะครับเป็นเพื่อนผมเอง
เป็นเพื่อนผมเองอยู่ในกลุ่มเดียวกันขับรถด้วยกันนะครับสวัสดีครับนายณภัทร สวัสดีครับสวัสดีครับผม คือบอกจริงแล้วว่าวันนี้แปลก ค่ะ ๆคือธรรมดาจะมานั่งคุยกันแบบเนี้ยนะรู้สึกแบบว่า ใช่ รู้สึกเขินๆมันรู้สึกมันแบบมันไม่ชินไหม ใช่ก็นิดนึงพี่ดีกว่าไปออกผลกระแสแล้วกัน อยู่อันนี้แหละโอเค ไม่แต่ว่าล่าสุดเห็นนายไปออกของโอ๊ตปราโมช ใช่พี่โอ๊ตประโมท เป็นไงบ้าง มันมากมีชื่อพี่เมนชั่นมาทุกนาทีเลย ผมจะฟ้องโอ๊ตปราโมชนะฮะเอาชื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยคืออย่างนี้วันเนี้ยหลายๆคนคงเห็นว่าเราแบบถ่ายที่แบบมีรถล้อมรอบเราอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับนายอ่ะชอบรถเหมือนกันแล้วคือเป็นคนที่ชอบพอร์ชเหมือนกัน ใช่ นายชอบพอร์ชใช่ไหม ใช่ ทำไมถึงชอบพอร์ช คือเอาจริงๆเลยอ่ะต้องผมเก็บโมเดลสะสมโมเดลพอร์ชเนี่ยมาตั้งแต่แบบน่าจะ12มันเป็น10 ปีอะพี่จนถึงวันเนี้ยที่ยังขับที่ได้มีพอร์ชแล้วก็ยังสะสมอยู่ยังแบบชอบอยู่เรื่อยๆเลยพี่เรารู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับได้จริงอ่ะถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์แบบมันขับได้ทุกวันนะพี่เนาะ ว่าแต่พี่แปลกใจอย่างธรรมดาเนี่ยนายเนี่ยเหมือนเป็นเด็กที่พี่เคยเจอตอนนั้นนะเป็นเหมือนเด็กกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬา ใช่ ใช่ไหม ใช่ ตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ ตอนนั้นตั้งแต่ตอนที่พี่เจอกับแม่หมู ใใช่ ตอนที่ในรายการ ตอนที่พี่บอกว่าพี่จะให้ถุง ส กอ โม ล์ฟ สร ที่พี่บอกว่าพี่จะให้ถุงกอ ใช่ ล์ฟ ใช่ตอนนั้นนายยังแบบตัวอ้วนๆนะแล้วเป็น ใช่ เด็กๆนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนกันเนาะ ใช่ จากเพื่อนแม่มาเป็นเพื่อนพวกกันวันนี้มันนั่งอยู่ด้วยนะ เขาไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะ ปกติ จริงป่ะ ไม่มารายการไหนก็ไม่ไปพอบอกว่าวันนี้มากับพี่หนุ่มกัญชัยเอาไหมเดี๋ยวขับรถเปิดแอร์สบายๆไปก็ได้ ก็ตอนเดินขึ้นมาเขาหาพี่จำเขาไม่ได้ อ๋อ เข้ามาจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมจำได้เลยจำได้ยังไงใส่หมวกมาดึงไม่แต่ทีเนี้ยตอนนั้นนะคุณแม่พยายามจะให้เราเป็นนักกีฬาถูกไหม คือเขาไม่ได้แบบเขาสนับสนุนเรา อ่า เขาไม่ได้แบบบังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเป็นไรแต่เราดันไปชอบกีฬากอล์ฟพี่หนุ่ม อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็ชอบคือเป็นคนอ้วนที่ต้องออกกำลังกายตลอดเวลาแล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยกลับมาแม่ก็จะให้แบบออกจากบ้านหรือยังวิ่งเล่นอะไรหรือยังอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นเด็กกิจกรรมที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหลากหลายมากทุกวันนี้ก็ยังคงแบบเรื่อยๆกอล์ฟก็ยังเล่นอยู่ แต่ไม่ได้แบบจริงจังเหมือนเป็นอาชีพเหมือนสมัยก่อนก็มีวิ่งมีว่ายน้ำมีต่อยมวยมีปั่นเสือหมอบจักรยานฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเล่นให้ครบอย่างเงี้ยพี่มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เราได้เป็นไทม์กับเพื่อนด้วยอย่างเงี้ย ถึงระดับไปแข่งด้วยใช่ไหม ใช่เป็นแข่งแบบของพวกรายการเยาวชนต่างๆเนี่ยพี่ก็ไปแข่งก่อนที่จะเข้าช่วงมหาลัยนั่นแหละก็จริงจังมากจะเอาเป็นแบบอาชีพหนึ่งเลยเพราะเราเห็นแล้วว่าแบบการทำอาชีพตรงนั้นเนี่ยรายได้มันเข้ามามันมีการสนับสนุนแล้วเราก็เห็นภาพแบบมันสามารถหาเลี้ยงชีพครอบครัวได้ยังไงณตอนนั้นนะครับที่ยังแบบรู้สึกว่ารักกีฬานี้มากเนี่ย แล้วมันจับพลัดจับผลูยังไงทำไมเข้ามาเล่นละครได้ทั้งที่ตัวแบบตอนนั้นแบบเล่นกีฬาเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วมาเล่นละครได้ไงอ่ะ จริงๆพี่เชื่อไหมว่าทั้งชีวิตผมแบบผมเป็นคนขี้อายมากเลยนะแล้วก็ไม่เคยคิด ขี้อายอย่างเดียวหรือเปล่า ขี้อายอย่างเดียวไม่มี ขี้อย่างอื่นนะ น่ากลัวจังเลย ขี้อายอย่างเดียว ขี้เห่อโอเคขี้เห่อด้วยขี้เห่อแม่อยู่พี่ แม่ไม่น่ามาแม่หันไปคิดว่าแมงทับนั่งอยู่เขียวมากโอเคแล้วยังไงเป็นคนแบบขี้อาย คือเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักแสดงหรือทำในวงการบันเทิงเลยนะตอนนั้นนะคือเราอยู่กับคุณแม่เราไปกองถ่ายตั้งแต่เด็กก็จริงไปเล่นไปอะไรแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปสวนสนุกอ่ะมีพี่ทุกคนคอยเล่นแบบเปลี่ยนโลเคชั่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกงั้นจริงๆว่าแบบตอนเด็กเราชีวิตในกองถ่ายเป็นเด็กกองถ่ายมันแฮปปี้มากพอเล่นเสร็จเหนื่อยหลับตื่นมากินข้าวกองอร่อยก็อยู่กับแม่ตลอดอยู่อย่างนั้นตลอดแต่ว่าเอาจริงๆเลยที่มาลองทำเนี่ยเพราะว่ามีตอนหนึ่งที่เราเรียนอยู่มหิดลนานาชาติมหิดลแล้วก็เรียนอยู่น่าจะปี2ปี3มั้งก็มีคนแบบติดต่อให้เข้ามาแบบลองไปแคสโฆษณาลองไปนู่นนี่ซึ่งตัวเราก็ไปไม่ได้เพราะว่าเราติดเรียนตลอดพี่แต่จนถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือคนนู้นก็เคยถามเราว่าแบบถ้าจะการมาเป็นนักแสดงจะเป็นยังไงเป็นแบบแม่เราเป็นยังไงคือได้ยินคำถามอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากจนเรารู้สึกว่าโหมันมีคนอีกแบบเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนคนที่แบบอยากเข้ามาตรงนี้แต่เขาไม่มีโอกาสแล้วเรามีโอกาสทำไมเราไม่ลองดูจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามีโฆษณาตัวหนึ่งติดต่อมาให้มาแคสแบบนี้ผมก็เลยลองดูก็ได้แบบคือเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสแต่ผมมีแต่ทำไมผมจะปฏิเสธผมก็เลยลองไปแคสดูลองแบบรับโอกาสนั้นไว้ได้ไหม
ได้แต่ได้พอได้แล้วอ่ะก็ขึ้นมาในหัวแบบชิบหายแล้วครับ แล้ว เพราะว่า ทำยังไง ใช่พี่เพราะว่า เรา เรา จะเล่นยังไงจะยังไง เพราะเราแบบไม่เคยทำการแสดง เป็นโฆษณาอะไร ม่เคย ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ผู้ชายแบบตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็แบบมันไม่ใช่โฆษณาธรรมดานะพี่มันต้องไปถ่ายบนรถไฟเหาะจริง อ่า ๆ แล้วผมนั่งเป็น100 รอบเลยวันนั้น จริงป่ะ จริงแล้วแบบคือรู้สึก ไม่ ว่า อ้วกเหรอ ไม่อ้วงแต่แบบผมเป็นคนทำอะไรแล้วผมจะโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวคือโฟกัส อืม ส่วนเกรงอ่ะเกรงไปหมดเลยเกรงแบบเกรงอ่ะพี่แล้วตอนนั้นคือแบบโอ้โหรู้สึกว่ามันยากมากมันท้าทายมาก แต่เวลาเราตัดสินใจรับอะไรแล้ว เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่อ่ะผลงานออกมา มันก็ตลกตัวเองนะแต่มันมีความรู้สึกเล็กๆที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำได้ดีกว่านี้เราทำได้ดีกว่านี้เราอยาก เดี๋ยวบอกไปขอก็ถ่ายใหม่ ไม่ใช่ แต่แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเรามีความรู้สึกว่าเราไปตรงนี้เราได้ประสบการณ์ครั้งแรกครั้งต่อไปเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้มันมีอะไรสักอย่างที่แบบมันเหมือนมันกระตุกในใจผมอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเป็นโฆษณาชิ้นต่อไป มันก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆพี่เป็นมาตลอดเลยจนสุดท้ายแบบอยู่ดีมันกลายเป็นรักกลายเป็นชอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้บอกไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เริ่มจากโฆษณาแล้วก็มาละครแล้วก็มาภาพยนตร์ก็แบบมันก็เป็นคนละศาสตร์กันนะพี่ผมก็ยังไม่ได้เก่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เก่ง ไม่แต่พี่จำได้อย่างหนึ่งตอนนั้นเนี่ยนายเนี่ยเป็นคนที่ดังก่อนจะเล่นละครไม่เป็นคนที่ดังก่อนที่ผลงานจะออก ทุกคนจะรู้นายณภัทรนายณภัทรนายณภัทรไปไหนก็กรี๊ดไปไหนก็กรี๊ดคือตอนนั้นน่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนนายไปยืนอยู่ตอนนั้นยังไม่มีผลงานออกมาเลยไปยืนอยู่กับพวกกลุ่มแบบบอยปกรณ์ที่คนก็จะแบบกรี๊ดนายคือทั้งที่แบบพี่ก็ทึ่งเอ้ยเด็กคนนี้คือแบบยังไม่มีผลงานเลยแต่คือคนชื่นชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะส่วนหนึ่งที่แบบประชาชนเห็นผมอยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยมั้งแล้ว ไม่ ก็ หรอกนายหล่อ โอ้ย จริงจริงจริงๆนาย โอ้ขอบคุณ นาย นะ เป็นคนหล่อเป็นเด็กที่หล่อเลยแหละ โอ้ขอบคุณ เออ นะ ซึ่งพี่เองเห็นการเปลี่ยนแปลงของนายมาตั้งแต่ตอนที่พี่เคยเจอนาย ตอนที่แบบสัมภาษณ์เมื่อก่อนที่นายเป็นเด็ก ครับ ๆจนโตขึ้นมาจนเป็นนายนะพี่ยังงงอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันคนเดียวกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ครับ เปลี่ยนไปเยอะมากนะนายรู้ไหม แต่ไม่ใช่ความหล่อหรอกพี่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ผมคิดว่าคนที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้คือแฟนคลับ แล้วก็ประชาชนทุกคนที่แบบเขาเห็นความสามารถของผมความจิตใจของผมที่อยากจะทำงานตรงนี้แล้วพอทำออกมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบทุกคนสัมผัสได้แล้วก็แฟนคลับของผมทุกคนที่คอยแบบสนับสนุนผมตั้งแต่วันแบบอีเวนต์วันแรกเลยพี่นี่เพิ่งครบรอบ7 ปีแฟนคลับผมไปไม่กี่วันก่อน แล้วก็ผมรู้สึกแบบต้องขอบคุณพวกเขาจริงๆที่เขาแบบไปตามงานไปอะไรถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วกลายเป็นว่าแบบกระแสโซเชียลคนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยผมไม่ให้เครดิตพวกเขาเลยแล้วก็ให้เครดิตแม่นี่แหละผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมมากเท่าไหร่ผมว่าแบบทุกคนที่แบบคอยช่วยเหลือคอยแบบซัพพอร์ตเราตลอด7 ปีเนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นมาเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไรที่นายเล่น รักกันพลวันนะครับคือถ้าตั้งแต่เรื่องแรกนะเป็นคนแบบไม่มั่นใจในการแบบสิ่งที่ตัวเองทำไปสักเท่าไหร่แบบเราจะแบบขี้กังวลขี้แพนิคตลอดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราทำไม่ดีเลยเราแบบทำดีแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเราจะเป็นอย่างนี้มาตลอดแต่ว่าหลังๆก็พยายามแบบกำจัดนิสัยเหล่านั้นออกไป เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ใช่สมัยก่อนเลยนะละครแรกๆทุกวันนี้ก็แบบมันก็จะมีบางครั้งที่มีบ้างแต่แบบเราก็ต้องแบบหาเวที่จะแบบปรับนิสัยเก่าๆเหล่านั้นออกไปอย่างเงี้ย ทุกครั้งเวลามีปัญหาหรือแบบพูดอย่างนี้ปรึกษาแม่ไหมเรื่องของละครแม่ผมเล่นดีแม่ว่าอะไรบ้าง ก็มีบ้างนะแต่ก็แบบไม่ได้ทุกเรื่องนะคือเป็นแม่ลูกบางอย่างมันก็แบบไม่ได้คุยกันได้ตลอดนะแต่เขาก็เป็นผู้จัดการผมด้วยก็เขาแบบถ้ามีอันไหนหนักหน่วงจริงผมก็จะถามเขาเนี่ยเราแบบจะอยู่ด้วยกันแบบความมีเหตุผลเหตุและผลนะคือถ้ามีเหตุและผลทุกอย่างผมก็ไม่มีอะไรแบบต้องเขาเรียกอะไรมี argument อะไรกันสักเท่าไหร่ แล้วมีอะไรปิดแม่บ้างไหม โอ้มีเยอะ พี่มีอะไรปิดคนอื่นบ้างไหม เรื่องผู้หญิงตอบได้ใช่ไหม ได้ ตอบไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ ตอบได้ พี่จะพูดคำนี้ทุกครั้งเวลาพี่จะถามใครพี่จะถามไม่ได้พูดไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ แต่ไม่เคยเห็นตัดทิ้งสักกันเลย ผมดูว่าบอกตัดทิ้งไม่เคยเห็นใครตัดทิ้งเลย ทำไมไม่เป็นแฟนกับใบเฟิร์น เป็นเพื่อนกันพี่เหมือนแบบเราโดนสะกดจิตให้เป็นเพื่อนกันไปแล้ว ไม่แต่นี่เป็นคู่จิ้นไม่เหรอ ก็ใช่จากผลงานที่เราทำมาแบบคนเห็นเราทำการแสดงทั้งคู่อย่างเงี้ยก็จะแบบชอบซึ่งเราแฮปปี้มากเลยนะนั่นหมายความว่าเราแบบบรรลุจุดประสงค์ในการทำงานของพวกเราทั้งคู่อย่างเงี้ย ไม่แต่แม่ชอบไม่ใช่เหรอแม่ชอบไปใช่ไหม แม่ชอบแม่รักมาก แล้วแม่เคยบอกให้ว่าทำไมไม่จีบไปด้วยฮะ
ใช่ไหม ใช่ ทำไมถึงไม่จีบแบบเมื่อกี้คุยกับแม่ก็บอกทำไมอยากให้คบกับใบเฟิร์น ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนเราก็แบบเราเป็นเพื่อนกันที่นี่อะไร เราจะแบบหวังดีแล้วก็พูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแบบความจริงใจทั้งหมดอย่างเงี้ยพี่แล้วก็เราก็ไม่ได้มองในเชิงแบบชูความเป็นชู้สาวอะไรอย่างเขาอย่างนั้น เป็นเพื่อนคือเพื่อนจริง ใช่แบบด้วยความเป็นห่วงด้วยแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าเป็นแบบนี้มันก็โอเค ๆแล้วมันมีโอกาสไหม ผมตอนนี้ไม่มีโอกาสผมว่านะ ตอนนี้ไม่มีโอกาส ใช่แต่ใน อ อ นา นา ค ค ต ต ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ว่า ผม อะไรมันจะเกิดขึ้น ใช่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ชอบ ก็ไม่ ผู้หญิง มั่นใจ แบบไหน ชอบผู้หญิงอารมณ์ดีชอบผู้หญิงแบบที่อยู่ด้วยแล้วแบบเราไม่ต้องเครียดแล้วแบบเหมือน ช เขา อบตัวเล็ก ไม่จำเป็นต้องตัวเล็กพี่ เหรอ ไม่จำเป็นต้องตัวเล็ก ๆชอบ ไม่รูปร่างหน้าตาอะไรไม่ได้มีส่วนสูงอะไรไม่ได้มีผลอะไรแต่แบบชอบผู้หญิงแบบอารมณ์ดีแล้วก็อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกแฮปปี้ร่าเริงไงอยู่กับแม่ได้อยู่เข้ากับแม่ได้ โอเค เริ่มน่ากลัว ทำไมน่ากลัวลงไหนไม่เห็นน่ากลัวก็อยากรู้ไงว่าแบบเด็กผู้ชายสมัยนี้เขาคิดกันมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่นายไม่ใช่คนเจ้าชู้ใช่ไหม ไม่ผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้นะแต่ว่าเราเป็นคนแบบเห็นผู้หญิงสวยเราก็มองเหมือนพี่พี่เห็นใครก็มองถูกไหม อืม เราแบบผมว่ามันเป็นก็เรื่องปกติของแบบผู้ชายเป็นความเป็นมนุษย์เห็นใครแบบ attractive เห็นใครแบบหน้าตาดีเราก็ชอบมองชอบเข้าแบบไปดูเฮ้ยพี่แต่ IG แบบเวลาผมเข้าไปดูอะไรเนี่ยไลค์บายหนุ่มกัญชัยตลอดเลยนะ จริงอ่ะ จริง มันเป็นธรรมเนียมคือจองไว้ก่อน คือกดไว้นี่คือพี่มาเยือนแล้วนะพี่มาดูแล้วพี่ก็กดไว้อะไรอย่างเงี้ยคือของสวยงามอ่ะเป็นธรรมดาแต่วันไหนก็ไปดูตลอด เห็นมันเด้งขึ้นมาตามฟีด ก็จะมีชื่อพี่ก็ไปกด ใช่แต่ว่าก็นั่นแหละไม่ได้เป็นคนแบบ คือเป็นคนไม่ชอบให้ความหวังใครแบบถ้าเราแบบไม่ได้รู้สึกว่าเราชอบเขาแบบจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็แบบไม่ชอบไม่ชอบทำให้ใครแบบเสียน้ำตาหรือต้องเสียใจเพราะเราอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้ผมก็แบบเด็กกิจกรรมเยอะพี่ทำนู่นทำนี่แล้วก็มีหน้าที่การงานมีบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้เสร็จก่อนก็เลยรู้สึกว่าเราแบบอยู่ของเราอย่างเงี้ยไปก็แฮปปี้ดีไม่ต้องไปทำร้ายจิตใจใคร นี่บ้านมันถึงไหนแล้วตอนนี้ บ้านก็กำลังทำเรื่อยๆแล้วตอนนี้น่าจะอีกแบบไม่ถึงปีก็น่าจะเสร็จแล้วพี่หนุ่ม แต่บ้านนายอยู่แถวบ้านพี่เหมือนกันนะ ใช่ไม่ไกล อยู่ กัน เรียบด่วนนะเนอะ ใช่อยู่เรียบด่วนเราอยู่ใกล้ๆกัน เออ ดีนะพี่เวลาขับรถแบบนัดเวลาใกล้ๆกัน แต่พูดถึงเรื่องขับรถนี่คือนายเป็นคนอยู่ดีๆมาขับมีกลุ่มได้ไง มีกลุ่มได้ยังไง คือตอนแรกเริ่มกัน 2-3 คนเนี่ยแหละมีพี่เป้มีพี่โจเราก็แบบนัดเจอกันวันอาทิตย์เริ่มเป็นกลุ่มเล่นกล้องกันพี่พอเล่นกล้องเสร็จก็เนี่ยมาชวนกันขับรถ แล้วไปเอาคนอย่างโอ๊ตปราโมชเข้ามาในกลุ่มทำไมเอามาได้ยังไงหรือเขาเรียกอะไรอ่ะโอ๊ตปราเอาเปลี่ยนคำถามใหม่โอ๊ตปราโมชเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้ยังไงอย่าไปบอกว่าไปเอาคนอย่างเขามาเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเราได้โอ๊ตปราโมชเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้ยังไง เชื่อไหมเขาพูดเหมือนใครบางคนที่พูดกับผมเลย จริง พี่ไปได้แต่พี่ขับเบาๆนะพี่ไม่รู้ว่าพี่ไปแล้วจะขับเร็วได้ไหมนะ พูดเหมือนใครสักคนเลย แล้วโอ๊ตเข้ามายังไงโอ๊ต ก็พี่โอ๊ตก็เดิมเล่นกล้องอยู่ก็จะรู้จักแบบพี่ๆที่แบบ ไวก้าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะอยู่ในกลุ่มแก๊งกวนเดียวกันเนี่ยพอพี่โอ๊ตช่วงหนึ่งเขาไปซื้อมาผมก็เลยจำไม่ได้ว่าใครชวนใครอะไรสักอย่างแต่อยู่ดีก็มารวมนี่แหละพี่ แต่พี่จำได้ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ดู IG ของนายกับโอ๊ตแล้วพี่ก็ตามอยู่แล้วปรากฏว่าเฮ้ยทำไม2คนนี้ไปด้วยกันเฮ้ยไม่ชวนเราบ้างเลยว่าโคตรอยากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ แล้วพี่ก็เลยแบบส่งไปหาโอ๊ตหรือหานายด้วย ใช่พี่ส่งมา ว่าไปครั้งหน้าชวนพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็เลยมีการนัดหลังจากนั้นครั้งที่2มั้ง ใช่แต่เอาจริงนะผมรู้สึกแฮปปี้มากเลยคือเวลาใครมาอยู่ในกวนที่มาทริปกับเราเนี่ยผมจะคิดแทนคนอื่นหมดเลยว่าแบบเฮ้ยเขาจะแฮปปี้ไหมเขาจะมีความสุขในการขับไหมเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบเราได้ยินเขาว่าแบบเฮ้ยสนุกมากเลยแบบเฮ้ยอยากมาอีกเมื่อไหร่จัดทริปผมรู้สึกแบบโอ้ยแฮปปี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นแบบคนที่ชวนเขามาเป็นคนแบบเหมือนตั้งกลุ่ม push drive ทำโลโก้ทำดีไซน์อะไรเองขึ้นมาเราก็จะแบบอยากให้ทุกคนมาแล้วมีความสุขแบบในวันอาทิตย์ที่ทุกคนจะต้องเสียเวลาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่านี่ถึงขั้นทำเสื้อด้วยเนาะ ใช่ ทำเสื้อแจกเลยนะใช่ไหม ใช่ ตัวนี้ในกลุ่มมีใครบ้างมีหลายๆคนเนาะ ใช่ก็มีพี่หนุ่มกัญชัยมีพี่โอ๊ตปราโมชโยบอยทีเจแล้วก็มีวินเมทาวินบิลกิน วินนี่เข้ามาไงวิน วินพี่โอ๊ตชวนมาพี่โอ๊ตปราโมชชวนมาแต่เขาก็น่ารักนะคือแบบ ใช่ แต่เขาทำงานส่วนใหญ่ ทำงานเยอะมาก ตลดใช่ คือหลังๆพี่ก็ส่งไปว่ามาไหม
พี่อยากไปมากเลย ใช่ ทำงานนู่นนี่นั่นเลย ใช่ นะ ใช่แต่เขาก็อินรถเหมือนพวกเราเลยมาก็จะแบบชอบมองถ่ายรูปอะไรตลอดเวลา แล้วก็จะมีบิวกิน ใช่เบลกิน บิวกินนี่ก็ ตามก็ไม่ค่อยทันหรอกเวลา ไม่ใส่หรอกเขาใส่รองเท้าแตะไงถ้าใส่ผ้าใบมานี่แบบโอ้โหแซงเรียบแน่นอน แต่จริงเนอะคือบิวกินนี่เป็นคนที่แบบ คือตัวเป็นๆกับในทีวีเนี่ย อืม เขาต่างกันมากเลยนะ ใช่ใช่ เข้ามาแบบ เชื่อไหมเขามาเนี่ยแบบ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ น่ารักเป็นคนที่น่ารักมากเลย ผมยังแบบ เนอะ ชอบมากเลยนิสัยดีมาก ใช่นิสัยดีมาก แล้วก็แสบใช้เล่นนะ แสบมาก เวลาคุยอะไรเนี่ยก็จะมีความกวนโอ้ยอยู่นะ ผมก็ชอบมากเลยแบบสนุกสนานเวลากินมาทุกทริปก็จะแบบแฮปปี้กันตลอด แต่หลังๆนี่เขาติดนู่นติดนี่เลยไม่ค่อยได้มา ติดสาวอะพี่ ไม่ใช่ติดงาน อ๋อ ติดงานไม่มีงานเนี่ยนะเราเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาเดี๋ยวก็จะวนกลับมา โอเค รถคันแรกของนายคือรถอะไร คันแรกของผมอ่ะเป็นรถแบบส่งของคุณแม่ที่ทำแบบบริษัทสกินแคร์ แต่แม่โคตรเก่งเลยเรื่องเนี้ย ใช่ เดี๋ยวรถเป็นรถแต่รถ เป็นรถจดประกอบอะพี่เป็นรถแบบหน้าตาเหมือนกบอ่ะน่ารักมากเลยเกียร์อะไรนะ เหมือนหอยทาก เหมือนหอยทากอ่ะคือหน้าตาแบบมันเป็นรถแบบเหมือนรถของเล่นเลยพี่ รถอันนั้นคือคันแรกที่แบบผมได้แชร์ขับกับคุณแม่ รถคันต่อไปที่นายจะซื้อคืออะไร ที่ซื้อหรอคือมีฝันว่าอยากได้เป็นคลาสสิกคันหนึ่งพี่คือรถถ้าเราเล่นถูกรุ่นถูกประเภทก็จะเหมือนนาฬิกาเลยเนาะแบบมันก็มี value add ของมันตลอดเวลาแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยแบบเทคโนโลยีไฟฟ้ามาทุกอย่างของที่เป็นแบบเครื่องยนต์น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบกลายเป็นของหายากสำหรับบางรุ่นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบเราเป็นฝันของเราโดยที่แบบเรามีคลาสสิกตั้งแต่แรกชอบคลาสสิกตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยก็ฝันเอาไว้นะฝันเอาไว้ คือทุกวันนี้ก็คือเก็บนาฬิกาด้วย ใช่ก็ แต่ถ้าเกิดมีเจอถูกใจถึงขั้นจะขายนาฬิกาไปซื้อรถเลย อ๋อยังไม่ใช่อย่างนั้นพี่ เคยเอานาฬิกาไม่ให้ไปขาย ไม่แต่ว่าขายเนี่ยคือเขารู้นะ เอานาฬิกาไม่ให้ไปขาย ไม่ได้อยู่ดีเอาไปขาย ไม่ได้อยู่เดียวไปขายได้ไง ใช่ นาฬิกาแม่ คือนาฬิกามันคือการลงทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมพี่หนุ่ม พูดจะแย่เลย พอเรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวนี้มันวอลลุ่มแบบขึ้นมามากกว่า 100% แล้วเราก็เห็นแบบโอกาสเหมือนเล่นหุ้นน่ะเทรดดิ้งประมาณเราเห็นว่าแบบโอเคมันมาสุดขอบเพดานแล้วจริงๆแม่เราว่าขายแล้วแบบเอากำไรไปหาแบบซื้อตัวอื่นเพื่อมาแบบทำผลประโยชน์มากกว่านี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำเขาแล้วเขาก็แบบมันขึ้นมาแบบเกินเท่าตัวมากเลย แล้วเขาอยากขายไหม ใจจริงเขาไม่ได้อยากขายแต่ผมแนะนำให้ขายแล้วก็ซื้อเรือนใหม่ให้แม่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ข้อมือเขาตอนนี้ แม่ซื้อตัวนี้ โอเค แม่ผมไม่ได้แบบเอาขายแล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่นผมก็หาของให้เขาแล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยมาแบบแอดสร้างบ้านมาลงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำแนะนำให้เขาไม่ได้แบบเอาไปขายแล้วเราไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ย แต่นายเป็นคนเวลาจะซื้ออะไรจะทำอะไรเนี่ย มักจะต้องคิดถึงแบบ คือถ้าซื้อมาเนี่ยมันต้องไม่ได้ขาดทุน ผมรู้สึกว่าพอเราทำแบบมีรายได้เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนไม่ได้ลงทุนไปทางใดก้อนหนึ่งเราควรเป็นเหมือนแบบหากระจายความเสี่ยงเอาไว้อย่างเงี้ยพี่หลากหลายช่องทางแล้วสมัยนี้คือผมไม่ได้เป็นคนแบบชอบตัวเลขการเล่นหุ้นนู่นนี่อะไรผมก็จะมีเวของผมที่เรารู้สึกว่ามันบางอย่างมันเป็นแบบมันเป็น money generation asset เป็น value ได้นาฬิกาเมื่อก่อนจะมีที่ดินมีทองใช่ไหมพี่อะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวนี้ในยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปใช่แต่ก็ที่ดินกับทองคำอะไรก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่แต่หลังๆแล้วก็มาลงในความเป็น passion ของเราอย่างเงี้ยพี่แต่ก็แน่นอนเวลาเล่นอะไรผมก็เจ็บตัวมาเยอะนะนาฬิกาคือถ้าเล่นถูกที่ถูกเวลาถูกรุ่นถูกจังหวะมันก็แบบมันมีเราเล่นได้กำไรทำไมเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลงทุน อันนี้ดีนะที่แม่แบบว่าแบบพอมีลูกชายก็จะเก็บนาฬิกาเก็บอะไรให้ลูก ใช่ แม่ก็จะใช้แต่พี่มีลูกสาวเนี่ย เดี๋ยวผมสมัครเป็นลูกพี่หนุ่มกันนะ จะเป็นลูกเขยอย่างเงี้ย ได้นะได้ เนี่ยพี่ยังคิดอยู่ในใจเลยของที่เราเก็บสะสมเอาไว้อะไรเงี้ยลูกมันจะไม่ได้ใช้หรือว่าจะเป็นผัวลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนายมีแฟนไหม ผมเหรอไม่มี จริงเหรอ จริง บ้า คือเราเป็นคนแบบหน้าที่มาก่อนเสมอพี่แล้วบวกกับ ถ้ามีเราก็อยากมั่นใจว่าเรามีแบบเวลาให้เขามากพอมีแบบทำทุกอย่างเหมือนแบบที่เราทำให้กับคนปกติได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนเนี้ยของผมแบบด้วยความแบบเป็นเด็กผู้ชายที่แบบชอบทำกิจกรรมมากแล้วก็ชอบเรื่องรถแล้วก็มีบ้านที่ต้องสร้างอยู่มีการแสดงที่เราต้องทำซึ่งถ้าใครเป็นนักแสดงก็จะแบบทราบดีว่าแบบ
เราทุ่มเทกับมันแค่ไหนชั่วโมงการทำงานของเรามันเยอะกว่าคนอื่นเยอะมากอะไรเงี้ย อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคด้วยวัยของเราหน้าที่ของเราตอนนี้เราแบบตั้งใจทำตรงนี้ก่อนดีกว่าเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกผมก็แบบก็เคยมีแบบคบกันปั๊ปปี้เลิฟอะไรแล้วแบบมันทำให้ฝั่งหนึ่งแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบเสียน้ำตาร้องไห้อะไรพอเราแล้วผม เราทำตัวแล้วก็ทำเรา เราทำเขา อ๋อ แล้วผมก็ไม่ชอบเห็นอะไรแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราแฮปปี้เราดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ก็มีแบบก็มีคนแบบเขาเรียกนะคุยมีอะไรนิดหน่อยแต่แบบไม่ได้แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปผูกมัดอะไรใครคือสำหรับผมความรักมันไม่จำเป็นต้องแบบผูกมัดหรือว่าแบบต้องให้สถานะว่าเป็นแฟนเป็นนู่นเป็นนี่อะไรตลอดเวลาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดคือคนมองว่านายเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยมาก อืม หรือเรื่องจริงเป็นคนเรียบร้อยไหม คือถ้าใครแบบอย่างเวลาผมมาทำงานหรือว่าเวลาแบบไปที่ไม่ใช่กิจวัตรประจำวันของผมจริงๆที่แบบไม่ได้อยู่กับเพื่อนอะไรผมก็จะให้เกียรติทุกคนในการทำอะไรต่างๆแล้วผมก็จะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในการทำงานทุกอย่างก็จะแบบไม่ได้โชว์ความแบบที่เล่นหรืออะไรเหมือนทุกวันอาทิตย์ที่เราไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างพอเราสนิทกันคนก็จะเห็นแล้วผมก็แบบไม่ได้เป็นคนแบบนิ่งเงียบอะไรตลอดคือถ้าสนิทผมก็จะกล้าเล่นแต่ว่าถ้าแบบผมไม่ได้สนิทมากหรือแบบไม่ได้ก็จะมีระยะใช่ก็มีความเกรงใจแล้วก็แบบมีความเคารพให้เกียรติทุกคนนายเคยโกรธคนบ้างไหม โกรธเคยพี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จริงเหรอ จริง นึกไม่ออกเลยอ่ะ แต่หลังๆโกรธยากคือเป็นคนโกรธคนยากอะแต่แบบ พี่นึกภาพนายไม่ออกว่านายแบบโกรธคนแบบไหนเพราะไม่เคยเห็นฟิลนั้นไม่เคยแบบสมมติขับรถด้วยกันพี่ก็ไม่เห็นนายจะแบบเป็นนั่งเมาส์ใครหรือโกรธใครคนนั้นไม่มีนะ แต่ก็มีเป็นตามแบบมนุษย์ปกติทั่วไปอะพี่ด่าไหมก็มีแต่เราไม่ได้แบบเราไม่ได้ เคยด่าหยาบไหมเคยไหม ไม่เคย ไม่ค่อยด่า ไม่ค่อยด่า เย้ยแม่งไม่มีคนแบบนั้น ก็มีพูดบ้างเวลาอยู่กับเพื่อนแต่แบบเราเป็นคนมีเหตุมีผลมากพี่ถ้าอะไรที่แบบเราเห็นว่าเหตุผลแบบโอเคมันนี่เราจะไม่เถียงสักคำเราจะแบบเข้าใจจบยอมรับถึงแม้ว่าเราจะผิดหรือไม่ผิดก็ตามก็จะแบบโอเคเคลียร์แต่ถ้ามันแบบเรารู้สึกว่ามันคาใจมันไม่ใช่สิมันควรจะเป็นอย่างนี้อะไรผมก็จะแบบเอาความยุติธรรมความถูกต้องเป็นหลักก่อนเสมอแต่นี้เวลาว่างวันๆก็เห็นนายแบบก็ไปอยู่กับรถตลอด เห็นไปดูรถกันนู้นดูรถกันนี่ดูอะไรอย่างเงี้ยตลอดใช่ไหมใช่จริงๆมันแฮปปี้มากเลยก็ไม่รู้ว่ามันมาเป็นอะไรตั้งแต่แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เวลาแบบเราเครียดเรากดดันอะไรแล้วขับรถออกไปมันช่วยได้มากเลยแบบขับไปที่ไหนก็ได้ฟังเพลงดีๆได้แบบได้อะไรแล้วก็ผมรู้สึกแค่นั้นแหละผมก็แบบหายเครียดหายมีความทุกข์เรื่องที่คิดมากเลยเหมือนพี่เหมือนกันเนาะคล้ายๆกันเป็นของพี่เป็นหมอบอกให้พี่ขับเลยคือหมอเป็นคนบอกเองว่าให้พี่แบบขับรถไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้ววันนั้นพี่ขับไปหาใครนะที่พี่บอกว่าขับไปวันแรกแล้วหายจากการที่ไม่สบายเหรอใช่ไม่เมื่อก่อนพี่เป็นแพนิคพี่เป็นแพนิคแล้วแบบเหมือนกับไม่กล้าออกจากบ้านอยู่ที่บ้านปีนึงแล้วคือออกจากบ้านไม่ได้เลยเพราะออกไปแล้วแบบขับรถเนี่ยจะตายอยู่ในรถใจสั่นตัวชาทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอก็บอกว่าเนี่ยกินยาอีกแผงนึงอันเนี้ยเดี๋ยวคุณจะหาอีกปีนึงออกจากบ้านได้พี่เดินออกมาจากร้านหมอพี่ก็เอายาเนี่ยทิ้งเลยแล้วพี่ก็ให้คนขับรถกลับบ้านแล้วพี่ขับรถไปหาเด็กเดี๋ยวผมถามเนี่ยผมไม่คิดว่าพี่จะพูดอย่างนี้จริงเหรอพี่เป็นคนชัดเจนมันเป็นเรื่องในอดีตพี่ขับรถเลยไปหาเด็กเลยตอนนั้นน่ะคือพี่แค่อยากจะแบบคือมันมีเป้าไงมันมีเป้าหมายไงก็ไปเลยแบบแล้วเสร็จแล้วมึงตายเลยกูยอมตายเนี้ยกูให้กูอยู่ที่บ้านนี้กูไม่ได้แล้วกูอยากไปหาผู้หญิงอ่ะโอเคอยากไปหาผู้หญิงอ่ะคือแบบรู้คำตอบนะแต่ไม่คิดว่าจะพูดออกมาได้ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นคือมันอยู่ที่จิตใจอ่ะคือถ้าเอาชนะมันได้นะไอ้แพนิคนี่ชิลแล้วตอนนี้แบบมันมีแวบกลับมาบ้างไหมพี่มีแต่เรารู้แล้วไงเรารู้วิธีการแก้ไขแล้วไงเหมือนกับเราขับรถอ่ะเรารู้ว่าไอ้นี่หัวเทียนบอดเราก็แค่เปลี่ยนหัวเทียนมันทิ้งเท่านั้นเองเราก็แค่ประคองชีวิตเราไปว่าเรารู้ว่าเราอยู่กับอะไรเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองมันต้องมีเป้าพี่เชื่อว่าคนเรามันต้องมีเป้าอย่างตอนเด็กๆอย่างที่พี่บอกอะตอนนั้นอยากไปหาผู้หญิงอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเป้าหนึ่งของพี่ไงแม่เห็นไหมนายมีรถเป็นแพชชั่นดีกว่ามีผู้หญิงเป็นแพชชั่นนะแม่ต้องเลือกนะแล้วนี่ในชีวิตผมไม่เคยทำให้แม่ปวดหัวเรื่องผู้หญิงเลยนะจริงป่ะจริงพี่รู้ไหมว่ามันมีไอตอนที่ผมมีดราม่ามีประเด็นครั้งหนึ่งอ่ะแล้วผมไม่เคยเจออะไรอย่างนั้นมาก่อนในชีวิตเลยแล้วผมก็ไม่เคยแบบรู้สึกว่าแบบโหเราเห็นแบบความโหดร้ายของโซเชียลเน็ตเวิร์กมันเป็นแบบยังไง
แล้วผมแบบไม่ได้เสพเยอะนะของผมไม่ได้ประเด็นหนักหน่วงอะไรด้วยนะแต่ว่าผมดาวนะผมดาวมากเลยอะแล้วผมก็แบบโหตกใจมากไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยแต่ตอนนั้นน่ะมีคนในวงการ2 คนเนี่ยที่โทรมาหาผมยกสายโทรหาแล้วผมรู้สึกแบบโอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีมากๆเลยซึ่งใน2 คนนั้นหนึ่งในนั้นคือพี่หนุ่มกรรชัย จริงเหรอ จริงที่พี่โทรมาแบบตอนเช้าก่อนวันทำงานของผมเลยแล้ววันนั้นผมก็แบบเปลี่ยน mindset ของผมแบบไปเลยแล้วก็แบบโอ้ซึ้งใจพี่มากๆที่วันนั้นแบบพี่โทรมาผมแบบสบายใจมากแล้วแบบโอ้เข้าใจเลยว่าเวลาคนมีปัญหาแบบจริงๆแล้วแบบมีคนที่แบบเป็นห่วงจริงๆโทรมามันรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยโอ้แบบพี่เป็น1 ใน 2 คนที่แบบโท อี ร กคนห มา นึงเป็นไง ใบเฟิร์น นั่นแหละก็พี่ว่าเดาออกว่าเป็นใครเพราะว่านายก็สนิทกับใบเฟิร์นมาก ใช่ แต่ว่าก็ ขอบคุณพี่หนุ่มมาก มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนอะ ใช่ ไม่หรอกคือจริง ๆ แล้วคือพี่เองก็แบบเจอนายมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วก็รู้จักกับหมูมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเล่นละครด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยพี่ว่าแบบนายยังไปได้อีกเยอะมากพี่เชื่อนะ ขอบคุณครับ แล้วก็แบบอยากเป็นพิธีกรหรืออะไรบ้างไหม คือจริงๆชอบนะผมเคยไปลองเป็นพิธีกรหน้าตลาดครั้งแรกเลยนะแต่แบบไม่ได้เก่งมากแต่รู้สึกว่าเราชอบฟีลแบบเป็นอะไรที่เป็นฟอร์มอลแบบจริงจังนี่แล้วเป็นพิธีกรเราชอบพูดแต่เราไม่ได้เป็นคนแบบสายตลกสายฮาสายอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีบางอย่างเหมาะและไม่เหมาะแล้วก็การขับรถเนี่ยพี่คือแบบผมชอบมากอย่างหนึ่งคือทุกวันนี้ผมพากย์เสียงแบบโฆษณาที่เราเล่นอะไรเงี้ยได้ลองเป็นแบบโฆษกใช้เสียงโฆษกใช้เสียงตัวเองนู่นนี่อะไรก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันชอบอย่างเงี้ยแล้วเวลาขับรถผมก็จะเห็นป้ายอะไรผมก็จะอ่านขายบ้านหลังนี้ 4.5 ล้านแต่ติดต่อวันนี้อะไรครับผมก็จะแบบพยายามเหมือนพูดเล่นไปเรื่อยๆมันก็เป็นเหมือนการฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับพิธีกรในอนาคตผมก็มองผมสนใจแบบมีความสนใจมากๆเลยก็คือมีแนวทางที่แบบอยากจะทำตรงนี้ด้วยใช่ก็ไม่ได้แค่จะแบบเป็นงานแสดงอย่างเดียวเพลงอ่ะเห็นแบบนายขึ้นไปร้องเพลงกับตูนกับอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพลงก็เป็นอีกหนึ่งฮ็อบบี้ที่แบบผมชอบมากตั้งแต่เด็กแล้วก็เล่นกีตาร์ก็จะชอบเล่นกีตาร์แล้วก็เพลงร้องเพลงเนี่ยไม่ได้เก่งแต่ว่าเราชอบเล่นกีตาร์แต่หลังๆพอมาทำงานตรงนี้ก็แบบต้องเรียนต้องแบบพัฒนาแล้วก็เป็นเหมือนกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าสนุกสนานอย่างเงี้ยครับก็มีจริงๆเพลงเป็นทำกำลังทำกับนักเขียนเพลงชื่อดังคนหนึ่งแต่ว่าเขายังไม่ได้ให้บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยเป็นซิงเกิลออกมาโอเคเดี๋ยวไว้รอฟังผลงานต่อไปจะมีอะไรมีละครของช่อง3แต่เขายังไม่บอก ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้รู้แล้วที่รู้ใช่ที่รู้แล้ว อันเนี้ยเขาก็เน้นเลยว่าอย่าเพิ่งบอกใครเป็นความลับแต่พี่รู้แล้วก็น่าจะเปิดเร็วๆเนี้ยสุดท้ายอยากฝากอะไรเชิญเลยฝากอะไรเหรอเอาฝากช่องตัวเองได้ไหมพี่ช่อง YouTube ของตัวเองเอาเลยฮะก็เป็นช่อง YouTube ของผมเองครับทำเป็นไลฟ์สไตล์อะไรแล้วก็นั่งตัดต่อทำอะไรเองอยู่ณตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยคอนเทนต์เรื่องการบ้านสร้างบ้านของผมให้ทุกคนได้เห็นกันแบบเผื่อผมมีไอเดียอะไรที่สามารถแชร์ให้คนที่กำลังทำบ้านได้อยู่ก็ชื่อของผมเลยครับเป็นณภัทรเสียงสมบูรณ์ครับภาษาอังกฤษนะโอเคฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยมีโอกาสที่ต่อไปเราไปขับรถกันแล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปเป็นอะไรมาลงในช่องของนายของอะไรจริงๆก็มีคิดนะแต่เราทีนี้ผมก็คือเรารู้สึกว่าวันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนของทุกคนอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เกียรติทุกคนคือแบบมาพักผ่อนจริงๆแต่พี่เชื่อว่าคนอยากดูนะจริงเหรอจริง คือคนเนี่ยถามตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นแบบนายบิลกินใช่ไหมวินโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยดีเจพี่คือต่างๆนานาเนี่ยคือเขาอยากเห็นในวันที่แบบเราไปขับได้อะไรเงี้ยมันมีโอกาสก็คงจะมีโอกาสแล้วกันเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าแบบทุกคนแบบเห็นด้วยตรงกันอาจจะแบบทำคนละเอพิโซดในช่องตัวเองอะไรก็อาจจะมีโอกาสหน่อยนะก็เดี๋ยวถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอาสิน่าจะเป็นการไลฟ์ไม่เอาเนอะต้องไปถ่ายดีกว่าจะได้แบบได้เดี๋ยวลองปรึกษาพี่ๆในกลุ่มดูไหมว่าแบบแต่ละคนก็หัวครีเอทีฟทั้งนั้นเนอะแล้วแบบมีแบบโอ้โหคนถ่ายรูปสวยๆก็มีอย่างเป้เนอะใช่แล้วก็มีอะไรสวยๆไหมพี่ฮะมีอะไรต้องมีอะไรสวยๆกำลังหาชวนอยู่เนี่ยเมื่อไหร่กลุ่มเราจะมีผู้หญิงไปทีมรุ่นน่าสิหาให้ผมด้วยสิคือพี่ไม่ใช่แบบเป็นบ้ากามนะดีเรื่องคนบ้ากามหรือเปล่าไม่ใช่บ้ากามแต่มันควรจะมีอะไรอย่างบ้างเนาะเอาแม่ผมไปพี่แม่ผมไปนั่งรถพี่เอาแม่ไปนั่งรถพี่ไหมแม่หมูไปด้วยกันไหมสบายแต่ว่าพี่ไปชวนแอปทักษะออนไปเหรอแอปอยากไปมากแต่ว่าแบบเดี๋ยวรอดูก่อนแอปยังเขินอยู่ได้มาเถอะน้องแอปแล้วน้องแอปจะไม่เขินต้องบอกว่ามีบิวกินมีอะไรมาเขาอาจจะไม่เขินก็ได้ใช่ไหมเห็นนะ
อ้าวโอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะไปคุยกับนายอีกที่หนึ่ง อืม ใช่ไหมตอนแรกที่นัดอีก ใช่ ที่หนึ่ง นัด แต่ อี ป ก รากฏ ที่ ว่า พอเราคุยกันมันไม่ใช่อ่ะมันน่าจะมาคุยแบบที่มันมีรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนมาที่นี่เนี่ยเป็นของรุ่นน้องคนหนึ่ง อ๋อ ชื่อว่าโต้ง ครับ ก็เลยมาที่นี่เป็นการาจของเขานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูรถสวยๆนะฮะก็เข้าไปดูได้เลยนะมี IG ของเขานะฮะ QC Special Selection อืม ขึ้นอยู่ข้างหน้าจอตอนนี้ของโต้งอยากให้ลองเข้าไปดู ครั จ บ ริงๆคือเป็นขอโทษนะ เอาตรงๆเลยนะนายเคยเข้าไปดูใช่ไหม ใช่ดูบ่อยเลย เป็น IG ที่ตอนแรกเข้ามาแล้วเอ๊ะนี่คือเขาขายรถหรือว่าเขาเป็นแบบเป็นแกลเลอรี่ถ่ายภาพหรือเป็น ใช่ อะไรวะเนี่ยภาพรถเขาสวยมาก สวย อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับไม่ได้จงใจที่จะขายอ่ะ อืม ไม่ได้คิดว่าจะขายอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนมาเดินเล่นบ้านคนหนึ่งอ่ะ เหมือนมาเดินเล่นที่บ้านเขาอ่ะ ใช่ แล้วก็แบบมันก็มีรถให้ดูอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ถ้าคุณอยากได้เขาอาจจะไม่ขายก็ได้ อืม อะไรอย่างเงี้ยหรือคันนี้เขาไม่อยากขายแต่เขาก็จะขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยง้อลูกค้า อ๋อ ไม่ค่อยง้อลูกค้า อืม แต่รถโคตรดี ใช่ รถโคตรดีไปดูได้เลย อืม นะฮะย้ำอีกทีนะฮะ IG QC Special Selection ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ อืม เราเข้าไปดูได้แล้วก็แวะมาดูได้ที่นี่ ได้ นะโอเคสุดท้ายขอบคุณนายมาก ขอบคุณพี่หนุ่มเช่นกันครับดีใจ ขอบคุณแม่หมูด้วยนะ แม่หมูนี่ดูแลดีมากนะ ใช่ ดูแลทั้งพี่ด้วย ดูแลทั้งนายด้วย อืม น่ารักมากเลย เป็นห่วงครับเป็น กลัวลูกไข่ตุงไง นั่งพอ พี่ใช่ไหมตั้งแต่เทปนี้ออกนะเวลาผมไปออกงานไหนทุกคนจะไม่มองหน้าผมนะ ใช่ไหมเนี่ยจริงๆนะไม่แต่แกน่ารัก แกจะคอยดูแลให้ตลอดว่า อืม พี่หนุ่มแสงตรงนี้ไม่ได้นะมันโอ้โหมันแปรหน้าเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนกับยูเป็นแบบประกายเกินไปเลย อืม นางน่ารักมาก แม่ไม่อยากจะทำละครเป็นผู้กำกับเลยเหรอ จริงๆผมก็ถ้า เหมาะนะ เขาอยากผมก็เชียร์นะผมว่ คือเขาเป็นคนละเอียดมากนะ พี่หนุ่มเห็นเรียกพี่กันทั้งคู่เลยแม่กับพี่นี่ใครอายู่มากกว่า เท่ากัน จริงๆอายุเท่ากัน เท่ากันเลย หรอ เกิดปีเดียวกัน อ๋อ แต่ตอนนี้พี่ไม่เป็นเพื่อนหมูพี่เป็นเพื่อนนาย นาย พี่ไม่เป็นเพื่อนแม่พี่เป็นเพื่อน เดี๋ยวมายูโตขึ้นผมขอเป็นเพื่อนมายูแทน ได้นะเอาละครับ ตามธรรมเนียมก่อนจากกันวันนี้นี่มีเสื้อมาให้ อุ้ย อุ้ยเนี่ยของหมวยกระแสงหลังนะ โอ้สวย ให้นายนะครับ ขอบคุณ นี่นะ มากครับพี่หนุ่ม อันนี้เบอร์ L นะนาย ได้เลย ใส่ได้แต่พอ ใส่ ซับ ได้ มันจะหดไป ใส่ได้ นิดนึง ได้ มันจะหดไปนิดนึงแล้วมันจะ เสื้อ เดี๋ยว สวยผมขอพี่มานานแล้วแหละ ได้เอาโอเค อยากได้ ให้ ขอบคุณครับพี่หนุ่ม ขอบคุณครับ มีให้พี่หนุ่มเหมือนกัน โอเค เสื้อกลุ่ม โอ้ อันนี้เป็นแบบฮูดดี้ที่พี่ชอบใส่ ฮะนี่นะครับ พุชได้ โอเค ครับ ข้างหลังเป็นพอชนะ ใช่เป็นคำว่า Porsche โอ้นี่ได้คนแรกเลยนะ ใช่ โอเค เดี๋ยวใส่เลย ได้ ชอบเสื้อแบบนี้ด้วยพี่อ่ะ ขอบคุณมาก นะโอเคอ้าวเดี๋ยว EP ต่อไปเราไปดูนะครับว่าใครจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาให้ผมพูดคุยกัน ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้อำมหิต หรืออยากจะไปออกผลกระแสก็ได้ เอาวันนี้แหละพี่ดีแล้ว โอเคบ๊ายบายเจอกันนะครับ ได้ EP หน้าครับ